สวัสดีค่ะพี่เมย์เมทินีแฮนด์เมดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักเสื้อรหัส MF060 EP นี้จะเป็น EP 1ลายที่ใช้ถักจะเป็นลายแม่นายนกยูงค่ะลายนี้พี่เมย์เคยถักเป็นเสื้อคอกระเช้านะคะรหัส MF043 เดี๋ยวพี่จะลงลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนที่เราจะเริ่มถักไหมพี่เมย์ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์16นะคะปริมาณที่เตรียมไว้400 กรัมค่ะ1ม้วน200 กรัมเวลาเราใช้ไหมที่ไม่มีแกนกลางนะคะให้เราดึงออกจากตรงนี้แล้วเวลาเราตั้งไหมไว้มันจะไม่กิ้งหนีมือเข็มโคเชสำหรับไหมซัมเมอร์เบอร์16พี่ใช้เบอร์3นะคะขนาดหัวคือตรงที่พี่จับตรงนี้ 1.3 มิลค่ะไหมซัมเมอร์เบอร์16นะคะหัวเข็มที่ใช้ได้คือหัวเข็มตั้งแต่1มิลถึงประมาณ 1.3 นะคะกำลังสวย1.3 จะถักสบายๆงานนุ่มนะคะแล้วก็ไม่กระด้างเสื้อใส่เวลาถักเป็นเสื้อออกมาเสื้อจะไม่แข็งถ้าไหมกับเข็มคุณต่างออกไปเวลาคำนวณนะคะมันจะมีผลกับตอนที่เราจะต้องถักเพิ่มคอเสื้อนะอุปกรณ์ต่อไปค่ะเข็มสอดกรรไกรตรงนี้เป็นมาร์กเกอร์เตรียมไว้4ตัวนะคะหาสีต่างหนึ่งตัวและอีก3ตัวเป็นสีเหมือนเพื่อที่เวลาเราเอาไว้ใช้มาร์กในจุดที่สำคัญและถ้าเราถักซัมเมอร์เบอร์16หรือไหมเส้นเล็กนะคะเราควรทำปลอกนิ้วค่ะปลอกนิ้วตัวนี้เวลาใช้จะใส่เพื่อให้มันบังตรงช่วงตรงนิ้วตรงนี้ค่ะแล้วไหมจะไม่บาดมือเราเวลาใส่ก็ใส่แบบนี้ลิงก์วิธีทำปลอกนิ้วตรงนี้นะคะรหัส HB021 อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกันค่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นถักนะคะเรามาดูตัวข้อมูลทั้งหมดที่พี่เมย์จะใช้สาธิตในการถักเสื้อรหัส MF060 ทรงเสื้อนะคะจะเป็นเสื้อที่ถักจากคอลงมาเราจะเริ่มงานตั้งแต่ตรงฐานคอตรงนี้พี่จะถักฐานคอ4แถวก่อนที่เราจะเริ่มลายนะคะ EP 1จะเป็นการแนะนำวิธีเริ่มห่วงแล้วก็จะถักฐานคอ4แถว EP 2ค่ะพี่เมย์จะแนะนำวิธีการอ่านผังลายนะคะลายที่ใช้ถักตัวฐานคอตรงนี้เราจะเริ่มถักลายคอนะคะที่ EP 2ตั้งแต่แถว1ถึงแถว4 EP 3จะถักแถว5ถึงแถว18มันจะยาวออกมาถึงประมาณนี้ค่ะถึงสิ้นสุดที่สีชมพู EP 4จะมีการแบ่งนะคะแบ่งเป็นแขนเป็นข้างหน้าข้างหลังแล้วก็แขนเชื่อมต่อแล้วก็ถักลายวนวงกลม EP 5จะเป็นเก็บคอเสื้อนะคะ EP 6จะเป็นแขนเสื้อ EP 7จะเป็นชายเสื้อเดี๋ยวจะมีแนะนำวิธีการถักที่ทำให้ตัวชายเสื้อมันบานออกสำหรับ EP 1นะคะข้อมูลที่เราจะใช้ในการถักพี่จะเริ่มต้นโดยการที่ถักห่วงทั้งหมด72ห่วงโซ่1ลายนะคะ1ลายในการถักไม่ว่าจะเป็นการคำนวณฐานคอและการถักลายแม่นายนกยูงนะคะ1ลายจะใช้อยู่4ห่วงขึ้นด้วย72ห่วงหาร4จะได้18จะถักฐานคอตรงนี้4แถวแพทเทิร์นสำหรับการถักฐานคอแถวที่1จะเป็นการถักซิงเกิลกับโซ่5ซิงเกิลโคเชคือ X คือคอทอนะคะแถวที่2จะเป็นการถักตรงนี้นะแถวที่2จะเริ่มตรงนี้เราจะเริ่มงานตรงกลางโดยการขึ้นด้วยโซ่3แทนดับเบิลโคเชถักดับเบิลโคเช2ตัวแล้วถักซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลนะคะงานถักวนมาเวลาเรานับช่องเราจะนับ1 2 3 4ช่องตรงนี้ค่ะต่อ1ลายนั่นแสดงว่าถ้าเราถักไปด้านซ้ายนะคะเราถักนับช่องไป3ช่องเราก็จะถักลายนี้อีก1ลายงานวนกลับมาจะมาถักอีก2ตัวเพื่อปิดงานจะปิดตรงนี้แถวที่2เราก็จะเริ่มถักเป็นลายพัดตัวนี้ค่ะแล้วถักวนไปทางซ้ายงานวนกลับมาจะมาปิดด้วยลายพัดตรงนี้พอดีแถวที่4จะขึ้นเหมือนแถวที่2ผังลายตรงนี้พี่จะเอาลงไว้ที่อัลบั้มของแฟนเพจพี่เมย์ชื่อเมทินีแฮนด์เมดนะคะคุณเข้าไปที่แฟนเพจพี่เมย์แล้วไปดูที่อัลบั้มค่ะอัลบั้มชื่อ MF060 เมทินีแฮนด์เมดเดี๋ยวเราจะเริ่มถักตัวห่วงโซ่ก่อนแล้วก็ถักฐานคอ
ทีนี้ถ้าใครต้องการตัวใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าต้องการตัวใหญ่กว่านี้และต้องการที่จะเพิ่มจำนวนห่วง ถ้าคุณจะเพิ่มห่วงนะคะ กติกานะ1 ลายใช้4 ห่วงและลายควรจะเป็นเลขคู่นะคะ ถ้าเป็นเลขคี่เวลาคุณแบ่งแขน2 ข้างหน้าหลังมันจะไม่ลงตัวเป็นเลขคู่งานจะสวยกว่าขนาดเสื้อที่พี่เมย์ถักอยู่เป็นเสื้อขนาดเบอร์ L ค่ะรอบตัวประมาณ100 เซนนะคะเราสามารถขยายได้ขยายเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ได้ทีนี้ถ้าเล็กกว่านี้เวลาลดก็ลบออกไป72ลบออกไป8 ห่วงนะคะถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มทีละ8 ห่วงเราจะเริ่มงานโดยการถักห่วงโซ่72ห่วงโซ่ใช้ปลอกนิ้วช่วยนะแล้วเส้นไหมจะไม่บาดนิ้วเราไม่แนะนำให้ใช้พันแบบนี้นะคะให้ใช้พาดผ่านมือแล้วจับไหมลักษณะนี้ค่ะ2 นิ้วนี้จะเป็นนิ้วที่ประคองไหมจะพาดผ่านมือตรงนี้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเป็นตัวจับเข็มจับแบบนี้ค่ะแล้วเวลาถักใช้ดันหัวเข็มนะคะคล้องไหมไปด้านหลังเริ่มโดยการถักโซ่3ค่ะเวลาเริ่มเราเริ่มแบบนี้เอาห่วงเข้าไปโครเชต์ดึงห่วงออกมาแล้วดึงตรงนี้ค่ะถ้าคุณถักถูดมันจะรูดได้เริ่มโซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วตรงนี้พันหัวเข็ม2 ครั้งแทงลงไปตรงโซ่ตัวที่1ขึ้นมามีทั้งหมด4 ห่วงรวบทีละ2 ตัวจะยาวค่ะ1 2 3โซ่3พันหัวเข็ม2 ครั้งเวลาแทงจะแทงลงไปตรงกลางลายตรงที่จุดรวบแทงแล้วดึงห่วงออกมาดึงตัวห่วงแรกสูงขึ้นนิดนึงรวบทีละ2 ได้2 ห่วงแล้วนะ1 2 3พันหัวเข็ม2 ครั้งแทงลงไปตรงนี้รวบทีละ2ค่ะ1 2 3พันหัวเข็ม2 ครั้งตรงห่วงแรกดึงยาวนิดนึงแล้วตัวมันจะสวยพันหัวเข็ม2 ครั้งค่ะแทงลงไปตรงจุดรวบดึงห่วงออกมาดึงตัวนี้สูงขึ้นมานิดนึงดึงลายออกมาจะเป็นตัวแบบนี้เราถักแบบนี้นะคะให้ได้72 ห่วงเวลานับ1 2 3 4 5แบบนี้หลังจากที่เราได้ครบ72 ห่วงแล้วนะให้เราจับเอามือเราจับงานตรงนี้อย่าให้พลิกนะคะด้านที่เป็นตัวห่วงจะอยู่ด้านขวาเอามือจับไว้แล้วรูดค่ะรูดเพื่อไม่ให้งานบิดตรงนี้ระวังดีๆนะรูดอย่าให้บิดนะคะรูดมาเรื่อยๆค่ะรูดมาเรื่อยๆรูดมาจนมาถึงอันแรกเราจะเอา2 อันนี้ชนกันเอาไหมจับงานท่านี้นะแล้วเอามือจับไว้ก่อนเอาไหมใส่ในมือเราค่ะเอาเข็มใส่แล้วเราแทงค่ะแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นอย่าลืมรูดนะเราต้องรูดถ้าเราไม่รูดงานจะบิดพอเรารูดเสร็จนะคะเข็มแทงลงไปแบบนี้ปัดตัวหางตัวนี้ข้ามฝั่งมาแล้วดึงถักซีค่ะโคตรลูปตรงนี้มันก็จะเชื่อมกันแล้วเชื่อมเป็นวงกลมแล้วเราจะเลื่อนห่วงแทงลงไปที่โซ่ดึง1 ครั้งเอาหัวเข็มแทงลงไปในช่องโซ่ถักซิงเกิลโครเชต์เราจะถักด้านที่เป็นโซ่นะคะถ้าเราดูลายมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นโซ่ฝั่งหนึ่งจะเป็นทริปเปิลโครเชต์ถักฝั่งที่เป็นโซ่ค่ะงานเราเริ่มตรงนี้ใส่มาร์กเกอร์ไว้ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วดูผังลายที่พี่อธิบายไปตอนต้นนะแถวที่1จะเป็นโซ่5เวลาถัก
ดันหัวเข็มยาวโซ่ห้าแล้วก็ซิงเกิล1 2 3 4 5ดันหัวเข็มยาวค่ะตอนนี้เป็นซิงเกิล1 2 3 4 5ถักซิงเกิลโครเชต์ถักโซ่5ซิงเกิลโครเชต์วนรอบค่ะแถวที่1ของฐานคอนะคะเราจะถักด้วยโซ่5แล้วก็ซิงเกิลวนมาจนถึงตรงจุดที่เราใส่มาร์กเกอร์แดงปิดงานโซ่5ค่ะแล้วแทงลงไปตรงซิงเกิลที่เราเริ่มดึง C ผ่านออกมาแถวที่1จะหน้าตาแบบนี้ต่อไปแถวที่2ของฐานคอเราจะเริ่มขึ้นลายตรงนี้นะคะลายที่เราใช้ถักจะเป็นดับเบิลโครเชต์ดับเบิลโครเชต์คือ F คือพอ1คอเริ่มตรงนี้โดยการถักโซ่3แทนดับเบิลโครเชต์หลักที่1เราถักดับเบิลโครเชต์ค่ะลงไปตรงนี้อีก2ตัวเราขึ้นแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวงานมันจะวนกลับมาเพื่อปิดอีก2ตัวที่ช่องขึ้นตรงจุดต่อนะคะหลังจากนั้นนะตัวโซ่นี้โซ่ตัวนี้เราจะเก็บตัวเศษตอนที่เราเริ่มไปด้วยซิงเกิลค่ะโซ่5ซิงเกิลโครเชต์คือ X คือคอทอ1โซ่5นะ1 2 3 4 5ซิงเกิลโครเชต์ค่ะ1 2 3 4 5ซิงเกิลโครเชต์เราจะถักโซ่5ซิงเกิลไป3ช่องแล้วก็พันหัวเข็มค่ะแทงลงไปตรงจุดรวบเวลาแทงดูจุดดีนะคะมันจะมีจุดที่แทงได้2ด้านคือด้านที่เป็นโซ่กับด้านที่เป็นกลางตัวพี่จะแทงลงไปตรงกลางตัวเพื่อให้ลายสวยถักดับเบิลโครเชต์ค่ะลงไปที่เดียวกันตรงเนี้ยทั้งหมด5ตัวเวลาถักใช้ดันหัวเข็มยาว3แล้วนะตัวที่4ตัวที่5ช่องโซ่ถัดไปถักซิงเกิลโซ่5ค่ะแทงลงในช่องเอาห่วงขึ้นมาแล้วรวบคือซิงเกิลโครเชต์2 3 4 5โซ่5ซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลโครเชต์แล้วก็ถักลายแทงลงไปตรงจุดรวบ5หลัก1 2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวนี้ก็เป็นซิงเกิลลายจะเป็นแบบนี้ถักแบบนี้วนรอบค่ะเราจะปิดงานคอนะคะตรงที่เป็นฐานคอแถวที่2หลังจากที่เราถักลายพัดลงตามช่วงจังหวะลายแล้วนะปิดงานค่ะตรงนี้โดยการถักโซ่5โซ่จะเป็นโซ่5นะคะแล้วก็ซิงเกิลดันหัวเข็มยาวนิดนึงนะโซ่5ค่ะแทงแล้วก็ถักซิงเกิลโซ่5ตรงชุดสุดท้ายหลังจากที่เราถักซิงเกิลเสร็จแล้วให้เราเติมตัวดับเบิลโครเชต์ลงไปอีก2ตัวเพราะว่าตอนที่เราถักเนี่ยเราขึ้นตรงนี้แค่3พันหัวเข็มนะคะแทงลงไปที่ฐานถักดับเบิลโครเชต์อีก2ตัวมันจะได้ออกมาครบทั้งหมด5ตัวเวลาเราปิดงานเราก็แทงลงไปตรงโซ่3ที่เราเริ่มแทงลงตรงโซ่3แล้วเราก็ดึงผ่านออกมางานจะปิดแบบนี้
ให้นับช่วงจังหวะของลายนะคะ นับตรงที่เป็นลายพัดตรงนี้ค่ะ จะได้ออกมาทั้งหมด ถ้าคุณขึ้นด้วย72หาร4จะได้ออกมา18ลายเวลาเราใช้ที่บอกว่า1ช่วงลายมันใช้4ช่องโซ่เวลานับก็นับแบบนี้ค่ะนะข้างบนจะเป็น1 2 3อันนี้อันที่4 1ช่วงลายจะใช้4ช่องโซ่ของพี่ได้18ช่วงลายนะคะลายออกมาจะเป็นงอๆแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะคะแถวที่2ต่อไปแถวที่3แถวที่3ตรงนี้นะคะขึ้นด้วยโซ่1แล้วเราถักซิงเกิลลงไปค่ะแทงดึงห่วงออกมาเรารวบแบบนี้เรียกซิงเกิลเราจะขึ้นลายพัดตรงนี้ตรงจุดแยกถักลายพัดลงไปค่ะดับเบิลโครเชต์ทั้งหมด5ตัวพอได้ครบ5ตัวเสร็จแล้วก็ถักซิงเกิลลงไปในช่องโซ่แล้วก็ถักโซ่5ซิงเกิลโครเชต์โซ่5ซิงเกิลโครเชต์แล้วเราก็ถักลายพัดค่ะลายพัดจะเป็นการถักดับเบิลโครเชต์ทั้งหมด5ตัวลงไปที่ช่องโซ่เดียวกัน2ตัวที่3ตัวที่4และตัวที่5ตำแหน่งที่เราจะถักซิงเกิลโครเชต์ก็คือตัวที่3ของลายพัดแถวที่ผ่านมาแทงลงไปค่ะแล้วก็รวบซิงเกิลพันหัวเข็มแทงลงไปช่องนี้ช่องที่อยู่ด้านข้างที่เป็นซิงเกิลนะคะถักดับเบิลโครเชต์5ตัวเวลาถักใช้ดันหัวเข็มยาวนะคะไม่งั้นงานจะแน่นแล้วก็ใส่จะไม่สบายตรงนี้แทงซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลค่ะโซ่5ซิงเกิลพันหัวเข็มแล้วถักดับเบิลโครเชต์ถักวนไปแบบนี้ตามช่วงจังหวะลายมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นลายพัด2ตัวที่อยู่ข้างลายพัดของช่วงที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวงานวนกลับมาจะมาปิดตรงจุดสุดท้ายที่เป็นลายพัดมุมนี้แถวที่3นะคะเราจะปิดงานโดยการถักตรงลายพัดมุมนี้ค่ะมุมสุดท้ายแล้วงานจะปิดโดยการที่แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านงานออกมาจะหน้าตาเหมือนกันแบบนี้ขึ้นแถวต่อไปแถวที่4แถวที่4จะถักเหมือนกับตอนที่เราถักแถวที่2ขึ้นโซ่3แทนดับเบิลโครเชต์แล้วเราก็ถักแทงดับเบิลโครเชต์ลงไปอีก2ตัวค่ะตัวที่1ตัวที่2ขึ้นออกมาจะมี3แบบนี้นะหลังจากนั้นก็นับตรงนี้ไป1 2 3แทงลงไปตัวที่3ถักซิงเกิลถักเหมือนแถวที่2เลยค่ะ1 2 3 4 5โซ่5ซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลโครเชต์โซ่5พอโซ่5เสร็จแล้วนะคะมันจะซิงเกิลโครเชต์ลงตรงหลักที่3จะได้ช่องโซ่ออกมา3ช่องโซ่เหมือนเดิม1 2 3เวลาถักนับช่องโซ่ให้ดีนะคะแล้วลายมันก็จะลงตรงกลางตำแหน่งตรงกับแถวที่2
ดับเบิลโครเชต์ค่ะ5ตัวลงไปตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4เวลาเราถักนะคะดันหัวเข็มยาวแบบนี้งานออกมาจะไม่กระด้างแทงค่ะดันยาวแล้วก็ดึงต่อไปโซ่5ซิงเกิลค่ะซิงเกิลโครเชต์คือการถัก X คือการถักคอทอ5แทงดึงห่วงขึ้นมาแล้วรวบโซ่5 1 2 3ซิงเกิลแล้วเราก็ถักช่วงลายต่องานออกมาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ปิดงานแถวที่4นะคะโซ่5แล้วเราก็ถักซิงเกิลโซ่5ค่ะนับไปตรงหลักที่3เราแทงแล้วเราถักซิงเกิลปิดงานมันจะถักลงไปอีก2หลักตรงที่จุดเริ่มต้นเพราะว่าตอนที่เราเริ่ม3หลักพันหัวเข็มถักลงไปอีก2หลักตัวฐานคอนะคะของพี่จะถัก4แถวแทงลงไปตรงโซ่3นะแล้วเราก็ดึงผ่านฐานคอจะขึ้นด้วยลายนี้ตรงนี้ยังไม่ใช่ลายเสื้อนะคะเป็นลายฐานคอเฉยๆแล้วแถวต่อไปนะคะโซ่5ซิงเกิลตัวนี้นับเป็นโซ่ตัวที่1 2 3 4 5โซ่5ซิงเกิลวนรอบค่ะเพื่อเป็นลายช่องโซ่เราจะถักโซ่5ซิงเกิลวนรอบมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้ว EP ต่อไปนะคะ MF060 EP 6พี่เมย์จะพาถักเป็นลายแม่นายนกยูงค่ะข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดตามพี่เมย์อ่านได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะพบกันคลิปต่อไป MF060 EP 2ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ที่นี่แฮนด์เมดค่ะขอบคุณค่ะ